ไปเก็บฝรั่งกันค่ะป้าส้มเห็นมีฝรั่งอยู่4-5ลูกที่พอจะเก็บได้มันมีหลายรุ่นเนาะอ๋อนี่อีกลูกหนึ่งจะต้องห่อนี่ลูกนี้เพิ่งมาใหม่เพิ่งเห็นเดี๋ยวต้องห่อส่วนลูกนี้ผสมห่อ2พร้อมกันเดี๋ยวต้องเอาถุงมาแบ่งเอาอีกถุงหนึ่งมาแบ่งนี่ค่ะลูกนี้น่าจะเก็บได้ละสีขาวๆอืมเด็ดเลยเนาะอู้เด็ดยากอยู่ต้องใช้กรรไกรเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะนี่ค่ะต้องใช้กรรไกรนี่เอ้าร่วงนี่ค่ะเดี๋ยวโอ้ตะกร้าเล็กไปเลยค่ะลูกเดียวก็เต็มตะกร้าแล้วเดี๋ยวป้าส้มขอเปิดดูก่อนนะเป็นยังไงเมื่อเช้าเอาไปชิมใช้ได้ค่ะโอ้หน้าตาอย่างนี้แหละรสชาติดีเลยเนี่ยเปรี้ยวหวานๆไม่รสไม่จัดค่ะเพราะว่าเราปลูกแบบธรรมชาติเนาะใส่แต่ปุ๋ยขี้วัวอย่างเดียวโอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยรสชาติดีค่ะอ่ะเดี๋ยวถุงที่เหลือนี่ก็ห่อซ้ำได้ก็ห่อลูกนี้ห่อลูกนี้นะเอาจุกออกก่อนเอาจุกออกก่อนแล้วก็ห่อถุงนี้ห่อง่ายค่ะห่อมือเดียวก็ได้เพราะว่ามันสำเร็จเนาะเนี่ยเขาก็เอาลวดที่ติดมากับถุงเนี่ยห่อแบบนี้เลยเนี่ยค่ะเสร็จแล้วมือเดียวได้โอเคเลยไปหาลูกอื่นต่อไปนี่น่าจะยังไม่ได้เนาะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวขอพาดไว้ข้างบนก่อนเพราะว่าเขาหนักค่ะเมื่อกี้ห้อยตรงเตงเนี่ยอย่างเงี้ยห้อยตรงเตงเดี๋ยวต้องหากิ่งให้พาดแบบเนี้ยว้ายเดี๋ยวหักเอาไว้อย่างนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปเอาถุงมาห่อใหม่มาแบ่งออกห่อรวมกันด้วยความขี้เกียจของปลาส้มเนี่ยเห็นไหมอันนี้ได้หรือยังอ่ะดูไม่เป็นค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าลูกเขายังเล็กอยู่นะนี่ก็ห่อรวมเดี๋ยวต้องไปหาถุงมาแบ่งออกโอ้นี่หักค่ะหักแต่ก็ยังมีอาหารเลี้ยงอยู่เนาะเนี่ยเพราะฉะนั้นปลาส้มก็จะอาจจะต้องเอาออกสักลูกหนึ่งดูก่อนว่าลูกไหนขาวพอจะกินได้ยังดูไม่เป็นเพื่อนๆใครดูออกบอกกับส้มด้วยนะมีเทคนิคยังไงในการดูแต่ต้องใช้ขาตั้งกล้องค่ะขี้เกียจด้วยความขี้เกียจแป๊บนึงค่ะขนาดนี้ถือว่ายังไม่ได้นะยังเขียวๆอยู่ค่ะอีกสัก1สัปดาห์ถึงจะน่าจะเก็บได้เอาไว้ก่อนเนาะแต่ว่ากิ่งเขาหักนี่สิจะจัดการยังไงหากิ่งให้พาดดีไหมแบบนี้นี่ค่ะนี่อาศัยกิ่งอื่นไปก่อนแบบนี้นะนี่ขอพาดกิ่งอื่นไว้ก่อนน่าจะพอได้อยู่เก็บฝรั่งมาได้ประมาณนี้ค่ะลูกสวยๆก็มีอยู่2-3ลูกลูกนี้สุยมี่ลูกนี้กิมจูค่ะอร่อยทั้ง2ลูกลูกนี้เปรี้ยวหวานลูกนี้ก็จะเปรี้ยวน้อยหน่อยส่วนลูกนี้สุยมี่เหมือนกันค่ะแดดเผาซะหน้าขึ้นฟ้าเลยเห็นไหมนี่อีกลูกนึงแดดเผาจนหน้าขึ้นฟ้าค่ะลูกเล็กเพราะว่าปลาส้มห่อรวมกันกิ่งเดียวมี2ลูกแหละบทเรียนที่ได้วันนี้คือต้องห่อพรางแสงด้วยห่อให้ทันก่อนแมลงจะมาเจาะบทเรียนที่2คือกิ่งเล็กอย่าไว้ลูกเยอะหักไปหลายกิ่งเลยจ้า